แกรนด์สตอรี่ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งตรงนี้ สวัสดีครับตุงครับ พี่ต่ายค่ะ กันครับ วันนี้ DIY ของเล่นแสนสนุกของเราคือ ปืนสตาร์วอร์ เรียนแบบมาจากอาวุธของชิวอี้ในเรื่อง Star Wars นะครับ ใช่แล้ว เดี๋ยวไปดูวิธีทำมันก่อนเลย ใช่
ทำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเล่นกันเลย ผัดกันยิงคนละ5 รอบนะครับไม่เดี๋ยวมัน เฮ้ยลมพัด ได้คะแนนแล้ว ไม่ได้ สุด พัดเพื่อปีที่ทำทำไมเหินขึ้นไงเอ๊ะ ทำไมโคตรสูง ได้ผิด ดู อุ้ยกระเด้งมาเออ ไม่ลง ลูกที่เท่าไหร่นะ ตู้ถ่าย 3นั่นใช่เหรอ ลูก เอ้ ไป ยทำไมมันแค่เอียงๆอ่ะบายบา โอ้โห ย แล้ว ถึงเข้าไปเต็มๆโอ้โห ได้ ลูกที่5แล้วเหรอจริงปะ จริง เจ๋ง ก็อยากให้น้องๆไปลองทำดูนะ เพราะว่ามันทำง่ายมากๆเลยแค่ม้วนกระดาษ ได้ ใช้ทักษะการม้วน เท่ดีด้วย แต่ว่ามันก็เล็งยากนิดนึง แต่ว่ามันตอนยิงมันจะยิงแรงนะ ใช่ ไปลองทำกันดูเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามกับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย